ข่เจียวหมูสับพูดชื่อมาไม่มีใครไม่รู้จักเมนูที่โคตรคลาสสิกแต่บอกเลยว่าจะทอดยังไงให้ฟูกรอบสวยนั้นโคตรยากพร้อมแล้วไปเข้าครัวกันเลยครับขั้นตอนแรกให้เราตอกไข่ไก่ลงไปในชาม4ฟองเตรียมไว้ก่อนใช้ซ่อมตีให้เข้ากันก่อนตามด้วยใส่น้ำปลาซีอิ๊วขาวพริกไทยแล้วก็หมูสับลงไปตีให้เข้ากันแบบนี้ได้เลยเท่านี้ก็พร้อมเอาไปทอดกันแล้วตั้งกระทะเทน้ำมันใช้ไฟกลางรอน้ำมันจนร้อนแล้วก็ใส่ไข่ลงไปทอดเทไข่วนรอบกระทะแบบนี้เพื่อให้ไข่เจียวนั้นฟูกรอบทอดจนสุกมีสีเข้มขึ้นตามด้วยใช้ตะหลิวค่อยๆพลิกกลับด้านทอดต่อจนไข่สุกทั้ง2ด้านได้เลยแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วตักใส่จานวางผักชีตกแต่งนิดหน่อยนี่คือไข่เจียวหมูสับฟูกรอบแบบเต็มคำพร้อมกับหมูสับที่แทรกอยู่ในทุกๆคำราดเข้ากับซอสพริกสีราชาเนี่ยขอบอกเลยว่าโคตรอร่อยลองไปทำตามกันดูนะครับถึงว่าจะทำกันเป็นทุกคน